ก็ของเจมส์กับป๊อปก็จบไปแล้วนะครับกับภาพรีมายมีหรือว่ามีอะไรจะเสริมไหมมีไหมถ้าไม่มีงั้นเดี๋ยวถ้างั้นพี่เล่าต่อเนาะพี่ขอรีมายของภาพพี่ต่อเลยละกันเนาะดีไหมไม่เอาขอผมได้ไหมได้งั้นเอาออฟก่อนเชิญจ้าโอเคเริ่มจากอะไรดีครับห้องดนตรีไปทางไหนฮะทางออกจ้ะไปทางออกเดี๋ยวอย่าสคริปต์นี้ของฉันห้องดนตรีไปทางไหนคะชมรมเคยจำอะไรบ้างเนี่ยเอาใหม่ห้องดนตรีไปทางไหนฮะยังเล่นไม่เลิกเดี๋ยวจะเป็นห้องโดนทีนนะก็อย่างที่พี่ป๊อปกับพี่เจมได้เปิดไปแล้วนะครับมันก็พอไปฟีมินีนเยอะมากที่เราเห็นมาในพาร์ทนี้เนาะผมเลยเลือกกับที่จะมามองอีกซีนหนึ่งแต่เป็นซีนท้ายๆของเบรก4แล้วนะฮะเป็นซีนที่แพมกับสารวัตรมันแพมมานัดสารวัตรไว้แต่ว่าจริงๆแล้วนัดผิดวันนู่นนี่นั่นแล้วเป็นการให้ conversation มันไปไกลถึงขั้นที่การรำลึกความหลังมีนู่นมีนี่ในฉากนี้ผมเห็นหลายๆอย่างและเห็นได้ชัดสุดนะที่ผมเห็นเลยนะไม่รู้คนอื่นเห็นหรือเปล่าผมเลยถามพี่ๆด้วยกันว่าเห็นไหมว่าซีนนี้เป็นซีนที่สารวัตรได้แสดงความรู้สึกกับความรักที่เขาเคยมีขอใช้คำว่าเคยมีนะเพราะมันเป็นอดีตไปแล้วล่ะการรักเขาก็รักผู้หญิงแหละโดยปกติเขาก็เคยมีความรักกับผู้หญิงมาแล้วความรักนั้นจะซักเซสหรือไม่ซักเซสไม่รู้แต่ว่าสิ่งที่เห็นในสารวัตรวันนี้ที่คุยกับแพมเนี่ยเป็นสิ่งที่สารวัตรเลือกที่จะมองความรักครั้งนั้นเป็นอดีตไปแล้วเขามีรักครั้งใหม่แล้วกับพายแล้วการแสดงของสารวัตรในอย่างนี้ผมคิดว่าไบรท์เล่นได้ดีนะทั้งแสดงออกทั้งเรื่องความรู้สึกจากใช้สายตาเป็นส่วนใหญ่ครั้งนี้ไบรท์ไม่ได้ใช้หน้าเท่าไหร่ปกติเขาจะการยักคิ้วบ้างมีมุมโป่งแต่อันนี้เขาใช้สายตาซะส่วนใหญ่สารวัตรพูดน้อยมากนะคือน้อยจนรู้สึกได้ว่ามันดูกระอักกระอ่วนมันดูมีความในใจข้างในมันดูทุกสิ่งทุกอย่างมันอึดอัดอะตรงข้ามกับแพมสาวว่าแพมนั้นดีไหมดีแหละเพราะนางมาเป็นคอนฟลิกต์ของเรื่องอยู่แล้วในตอนนี้ซึ่งเป็นตัวหัวหน้าใหญ่เลยที่จะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันแย่ลงไปอีกซึ่งแพมก็เล่นตามมาตรฐานของน้องนะน้องจีจี้ที่ทุกคนรู้จักกันอะไรเงี้ยซึ่งบทพูดของแพมก็ค่อนข้างเยอะความเล้าหรือความอาวรณ์ความน่ารำคาญอะจริงๆบอกตรงทุกสิ่งทุกอย่างจะขอให้เขาแต่งเพลงให้ยังมานั่งไกด์ไลน์ถ้าตัวเองไกด์ไลน์เพลงได้เบอร์นั้นแต่งเองเถอะป้าจะแต่งเพลงง่ายขึ้นแล้วพูดเหมือนพูดอยู่คนเดียวแล้วสารวัตรคือผมว่าตอนนี้อันนี้ไบรท์เล่นได้ดีขึ้นเวลารับแอคจากที่แพมพูดมาเนี่ยดีมากคือรับด้วยสายตาแล้วแบบแต่ในสายตานั้นรู้เลยว่าไม่ได้คิดเรื่องแพมอะคิดเรื่องอะไรอยู่ไม่รู้อะแต่ไม่น่าคิดเรื่องที่แพมถามแน่ๆเพราะประโยคแต่ละประโยคที่เกี่ยวกับว่าคือแบบต้องแต่งไม่ออกไม่รู้สิอะไรอย่างเงี้ยมันดูเป็นนิ่งๆเฉยๆแต่มันดูข้างในมันดูอวนไปหมดอะครับเนี่ยมันแสดงให้ถึงให้รู้สึกเลยว่าเนี่ยผู้ชายเนี่ยเวลาปกติทุกคนน่าจะมีเวลาแบบก็ไม่อยากว่ารักเก่าแล้วไม่สนใจเนาะแต่มันคือความที่รักเก่าแล้วมันเป็นเพื่อนกันอยู่เลยพี่มันถึงทิ้งความสัมพันธ์แบบนี้ไม่ได้ไงคำว่าเพื่อนเนาะเราก็อยากช่วยเพื่อนแต่จริงๆแบบเฮ้ยมึงขอให้คนอื่นทำก็ได้มั้งแต่ในเมื่อเพื่อนมาขอเราก็มันก็ทำให้ถึงซีนนี้มันไปถึงจุดที่แพมก็คงจะออปชั่นสุดท้ายแล้วก็บอกไปเลยว่ายังรักอยู่ยังนู่นนี่นั่นสุดท้ายก็มากอดสารวัตรซึ่งอันเนี้ยแต่ความรู้สึกผมว่ามันกำลังพอดีนะไม่มากเกินไปบางคนอาจจะคิดว่าทำไมสารวัตรไม่ผลักออกไปเลยผมว่าการที่รีแอคของไบรท์แค่นี้ของสารวัตรแค่นี้โอเคในการที่ไม่กอดกลับมันรู้สึกได้แล้วว่าก็ไมตรีไงก็ยังมีอยู่แต่แบบก็คือแค่ไมตรีในฐานะเพื่อนนะอย่างเงี้ยผู้ชายเนี่ยอันนี้คือมุมมองผมเลยคือมันคือความเป็นผู้ชายแท้ๆคือแต่ว่าถ้าในความคิดของบางคนอาจจะคิดว่าแต่ถ้าสารวัตรเขายังรักอยู่ล่ะผมว่าถ้ายังรักอยู่เขาจะไม่ทำแบบนี้คือมันคือเหลือความเป็นเพื่อนรักเป็นเพื่อนที่ดีเป็นเพื่อนที่มีมิตรจิตมิตรใจต่อกันที่อยากจะช่วยเหลืออะไรอย่างนี้นะในเมื่อเพื่อนเดือดร้อนก็ทำให้ได้แล้วมันก็จะลิงก์พี่นะพี่ป๊อบว่าในมุมพี่มองว่าคือแพมเขาอยู่ในฐานะที่มากกว่าเพื่อนแต่ไม่ใช่แฟนมาโดยตลอดแล้วอารมณ์แบบคือแพมเขาเป็นผู้หญิงสวยเขาเคยชินกับการที่มีผู้ชายมาทำนั่นทำนี่ให้สารวัตรก็เป็นหนึ่งในนั้นเหมือนกันทีนี้พอรู้แล้วว่าสถานะมันเปลี่ยนไปก็เลยกลับมาทวงสิ่งที่ฉันแบบเฮ้ยฉันยังไม่ได้มีโอกาสแบบเหมือนกับมาช้าไปนะแต่ในมุมพี่มองว่าแบบในการ react ของสารวัตรมันก็เหมือนกับเกินความเป็นเพื่อนไปนิดนึงนะคือยังรู้สึกได้ลึกๆว่าคนนี้มีความห่วงใยเพื่อนคนนี้มากกว่าเพื่อนอยู่ยังมีความตรงนั้นอยู่ถนอมน้ำใจป่ะพี่มันจะเรียกว่าถนอมน้ำใจก็ไม่ใช่คือใจมันยังคิดว่าคือเอาง่ายๆเคยชอบคนสักคนนึงแล้วอยู่ดีวันนึงกลายเป็นเพื่อนกันแบบเพื่อนได้ปะมันก็จะต้องมีนิดนึงที่มันแบบเกินไปนิดนึงแต่เลือกปฏิบัติได้ไงตรงๆอันนี้ผมไม่เคยมีประสบการณ์ตรงนี้เคยมันจะรู้สึกกึ่งนะมันจะมีความพูดง่ายถ้าเกิด50-50มันจะเกินมัน65หรือ70ไปมันจะมีความว่าทั้งที่รู้เราเขาแต่งงานไปแล้วก็มีนะมันก็จะมีอารมณ์นั้นเหมือนกันแบบ
แต่เราก็รู้สึกว่าเราโหถ้าเกิดเพื่อนคนนี้มาเม้นต์กูตอบเลยอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีความมากกว่านั้นนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยคือความรู้สึกอ่ะมันมากกว่าแค่เพื่อนแต่สารวัตรเลือกปฏิบัติที่จะให้เขาเป็นแค่เพื่อนเพราะว่าตัวเองอ่ะรู้อยู่แล้วว่าใจตัวเองอยู่ที่ใครอยู่ที่ไหนใช่ก็คนที่ผ่านมาในชีวิตของเราแต่ละคนเนี่ยของพวกเราเนี่ยของพี่เจมส์ก็1,000 กว่าคนนะจ้ะขอบคุณมากนะบอกว่ายังไงก็ตามเขาเป็นคนพิเศษแหละแต่เขาไม่ได้เป็นคนพิเศษที่แบบว่าเราอยากให้มายืนตรงจุดที่ข้างๆเราแล้วอะในปัจจุบันใช่ไหมครั้งหนึ่งเคยรักแล้วเขาก็ไม่ถ้าเราฟังบทที่สารวัตรพูดจริงๆอ่ะสารวัตรก็บอกว่าสารวัตรเคยชอบแต่ไม่เคยจีบด้วยซ้ำไปใช่ไหมเพราะนั้นเรื่องราวมันไม่เคยเริ่มต้นเป็นเพื่อนไม่เคยเริ่มขึ้นกันไม่เคยเกิดอะไรขึ้นเลยกับในตัวละครแพมตัวเนี้ยใช่ไหมแต่ว่าเขาก็มีความรู้สึกดีๆให้ไม่รู้สึกกับแพมใช่ไหมแล้วก็มันไม่ได้แบบว่าคบกันแล้วก็เลิกกันแล้วก็ไม่อยากจะมองหน้ากันอีกคือพูดถึงแล้วแพมไม่พูดถึงสถานะของแพมไม่ใช่แฟนเก่าเพราะไม่เคยคบกันไม่ใช่เพราะไม่เคยคบกันอันนี้ต้องทำความเข้าใจกันก่อนถูกใช่ปะล่ะพี่เจมันคือแค่เพื่อนที่เป็นเพื่อนสนิทซึ่งโอเคต่างคนต่างคิดไม่ซื่อแต่ก็ไม่ได้บอกกันไม่ได้พัฒนาความสัมพันธ์ไงไม่แต่ว่าด้วยความที่เป็นแบบนี้เอาจริงๆอ่ะมันย้อนกลับไปที่ทำให้คิดว่าไทยยิ่งต้องคิดเยอะกว่าเดิมอีกอ่ะเป็นแฟนคบกันแล้วเลิกกันแล้วจบกันแล้วมันยังมีน้ำหนักน้อยกว่าคนที่ฉันเคยชอบแล้วฉันยังไม่ได้คบกับเขาปะใช่คือมันแบบจินตนาการได้ไงเพราะมันยังไม่เคยไงมันก็อาจจะอยากจะกลับมาคบก็ได้หรืออะไรก็ได้ไงทำให้มันนี่เป็นได้อีกสถานะหนึ่งอีกเหตุการณ์หนึ่งที่อาจจะเกิดขึ้นได้ถ้าเกิดไทยคิดได้ขนาดนั้นอะไรเงี้ยซึ่งไทยคิดได้แน่ๆเพราะเขาคิดเห็นมาทั้งตั้งแต่เริ่มในการเปรียบเทียบทุกสิ่งเอาตัวเองไปเป็นแบบทุกสิ่งทุกอย่างที่จะเปรียบได้แม้แต่กระทั่งอะไรที่มันไม่ใช่เลยก็เปรียบแต่ถ้าเกิดว่าทำตัวเป็นทนายความให้กับแพมเนี่ยก็เข้าใจนะเพราะว่าตอนฉากตรงนี้มันก็ทำให้นึกถึงหนังเรื่อง My Best Friend Wedding ใช่ไหมก็รู้สึกว่าตัวเองกำลังจะสูญเสียคนที่ตัวเองรักที่เขาเคยรักเรามากใช่ไหมแล้ววันหนึ่งก็อยากจะกลับมาทำยังไงก็ได้ทำทุกอย่างให้เขากลับมาคบเราให้เขาเลือกเราเนาะใช่มันทำให้นึกถึงฉากที่จะจบของเรื่องนี้ก็คือว่าที่เพื่อนบอกเพื่อนบอกคุยกับเพื่อนโทรศัพท์บอกเพื่อนว่าเนี่ยไมเคิลกำลังขับรถไล่ตามคิมมี่นะแล้วเพื่อนก็ถามว่าแล้วใครขับรถไล่ตามเธอใครมันตามเธออยู่นะไมเคิลตามคิมมี่เธอกำลังไล่ตามไมเคิลแล้วใครไล่ตามเธอไม่มีไงก็เหมือนกับแพมนี่แหละสารวัตรวิ่งตามใครคืออย่างนี้คืออันนี้มันเป็นความสูญเสียนะแต่ว่าในความสูญเสียเนี่ยพี่กับมองว่าสารวัตรน่าสงสารของในซีนนี้นะเพราะว่าคือทายอ่ะเขาสูญเสียคนรักที่เขาคิดแบบนี้เจอสถานะแบบนี้นะเขาสูญเสียคนรักนะแพมเองก็สูญเสียคนรักจริงๆเพราะว่าคือแบบอันนี้คือเขามาตามหาความรักแล้วเขาก็สูญเสียไปแล้วตั้งแต่เขาเริ่มพูดแบบนี้เขาสูญเสียแต่คนที่น่าสงสารที่สุดคือสารวัตรนะเพราะสิ่งที่เพื่อนทำให้เขาเสียเพื่อนแล้วเขาเสียมิตรภาพดีๆไปแล้วแล้วที่สำคัญที่สุดคือเขาสูญเสียคนรักแล้วคือเห็นเลยแบบว่าการเดินออกไปแบบนั้นมันก็ไม่ได้การเดินออกไปที่ความรู้สึกดีๆหรอกถูกปะแล้วคือสารวัตรไม่เห็นน้องร้องไห้ไงนึกออกปะสารวัตรจะไม่เห็นน้องร้องไห้อ่ะแล้วคิดดูว่าคนอย่างสารวัตรที่แคร์น้องขนาดนั้นคนที่แคร์ไทยขนาดนั้นจะไม่รู้สึกหรอนึกออกไหมใจสลายนะใจสลายกว่าอีกนะเพราะว่าคนที่เขากำลังจะผลักออกเนี่ยก็คือคนที่เป็นเพื่อนคนที่เป็นเพื่อนเขาไม่สามารถผลักออกได้อย่างแบบโดยปกติว่าเป็นเพื่อนเพราะว่าคือนี่คือเพื่อนในฐานะเพื่อนพิเศษเขาไม่โกหกตัวเองแล้วที่สำคัญที่สุดคือเขาไม่ทำลายผู้หญิงสิ่งที่พูดขึ้นมาคือว่าคือก่อนนั้นใช่แล้วคือที่สำคัญที่สุดคืออะไรนี่คือคนรู้จักเขาไงนี่คือเพื่อนเขาแคร์แต่ถ้าคนไม่รู้จักอย่างคนที่มาจีบเขาหรือว่าแฟนคลับเขาไม่แคร์หรอกเขาไม่จำเป็นต้องแคร์แต่นี่คือเพื่อนเขาแคร์พี่มั่นใจมากว่านี่คือการแคร์ในฐานะความเป็นเพื่อนแล้วพี่เชื่อว่าคือสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือในความเป็นผู้ชายของสารวัตรนี่คือแบบความแตกต่างเลยนะประเด็นที่ออฟพูดถึงก็คือความเป็นผู้ชายเลยเป็นมัสคูลีนเลยเต็มเลยกับในขณะที่เจมพูดเรื่องถึงความเป็นเฟมินีนสูงสุดมากคือตอนนี้เรากำลังพูดว่าความเป็นผู้ชายอ่ะมันจะรู้สึกว่า priority ของมันคือตรงนี้เขาจัดการแบบนี้แล้วมันจะจัดการเราให้จบไปก่อนแล้วเขามั่นใจมากว่าความรักที่เขามีต่อทายเนี่ยมันจะกลับไปเยียวยาอันนั้นคือได้แล้วเขาก็ไม่เคยหลุดไปจากความรู้สึกอันนั้นเลยตั้งแต่แรกเห็นรอยยิ้ม
ของทายเขาไม่หลุดไปจากตรงนั้นเลยไม่มีวอกแวกด้วยซ้ำแล้วที่สำคัญที่สุดที่สารวัตรสูญเสียที่พี่ตีความไปอีกแบบหนึ่งนะสารวัตรสูญเสียอดีตที่มีกับมิตรภาพแต่สูญเสียปัจจุบันและอนาคตกับคนรักคือโอ้โหนี่มันคือความสูญเสียในขณะที่เราสงสารน้องทายตอนที่วินเล่นร้องไห้ได้อย่างแบบโอ้โหรู้สึกทำลายล้างมากกระชากเราดิ่งแบบไปรู้สึกพร้อมๆกับน้องเลยปุ๊บเนี่ยถ้าสังเกตในรีแอคจะเห็นว่าตอนที่คือพี่ก็ยังรู้สึกดำดิ่งอยู่แต่ไปดูสนิทกับพีตอนที่สารวัตรกำลังพูดไม่รู้ว่ามึงฟังอยู่หรือเปล่าก ว่าเดิมอีกเพราะพี่รู้สึกว่าคนนี้ต่างหากที่เขาสูญเสียไปหมดเลยสูญเสียทั้งที่เขาไม่ได้ทำอะไรเลยสูญเสียทั้งที่เขาพยายามประคับประคองความรักไว้ให้อย่างที่สุดแล้วเปิดโอกาสให้ทุกคนได้เดินในพื้นที่ของแต่ละคนได้อย่างเต็มที่แล้วโอบประคองความรักของตัวเองไว้อย่างมหาศาลแล้วอะทุกวิถีทางแล้วจริงๆมันยิ่งแบบยิ่งสงสารยิ่งทรมานกว่ายิ่งอวนกว่าคือน้องได้ระบายออกแล้วนะกับการร้องไห้นั้นแล้วที่สำคัญคือน้องได้รับความเห็นใจจากคนทั่วโลกแล้วแต่ผมว่าEP นี้ที่ทำให้เรารู้สึกว่าดิ่งมากอะเพราะว่ามันเป็น EP ที่มันเป็นเหมือนกับว่าเป็นการล่มสลายของอารมณ์ที่ความรักไม่อาจจะเยียวยาของทุกคู่จริงๆนะถ้าเราเปิดเรื่องมาเนี่ยดูคู่มินเองเนี่ยเอาสร้อยไปคืนมันเป็นการยอมรับแล้วว่าตัวเองน่ะก็ต้องสูญเสียไปแล้วล่ะตอนนี้เขาเลือกสารวัตรแล้วไม่เลือกตัวเองส่วนผู้กองเองก็อ่านข้อความเหมือนเขาอวยพรว่าวันนี้ขอเป็นวันดีๆเพราะตัวเองไปสอบก็ยอมรับว่ามันได้แค่นี้แหละสูญเสียไปแล้วล่ะแต่ก็ยอมรับได้แค่นี้คู่แมนกับคู่ไทยคู่แค่นี้ก็ยังดีคู่แมนกับไทยก็เหมือนกันก็สูญเสียเหมือนกันเริ่มต้นมาพอจะดีแล้วแต่ก็มาสูญเสียโอ้โหมันเป็น EP แห่งความสูญเสียจริงๆที่พี่ปอนมาพูดว่าสารวัตรเนี่ยสูญเสียคูณ2เนี่ยนะจริงๆแล้วมันแบบเป็นความแบบทุกข์ระทมจริงๆEP เนี้ยขอประเด็นของออฟที่มันเป็นเรื่องของมาสคูลีนเป็นเรื่องของความเป็นผู้ชายอะไรอย่างเงี้ยมีเจมกับป๊อปมีอะไรเสริมอีกไหมไม่เข้าพาร์ทที่ปอนเลยอยากฟังต่อเรื่องมากๆคือมันแบบมันส่งมากำลังมาจ้ารีมายของพี่น้อง